ก่อนจะไปชมคลิปนี้กันฝากกดไลค์กดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับทุกคนวันนี้เราอยู่ในรายการมีอะไรก็ถ่ายมีอะไรก็ลงกันอีกแล้วนะครับวันนี้ผมจะพาทุกคนไปดูเหตุการณ์น้ำท่วมที่จังหวัดร้อยเอ็ดของเรานะฮะว่ามันจะท่วมมากน้อยขนาดไหนแล้วก็ชาวนาได้รับผลกระทบอะไรขนาดไหนนะครับผมงั้นเราไปติดตามกันเลยนะครับฟังข้าวน้ำท่วมแล้วเบิดควมสิเว้ามื้อนี้อีสานบ้านเฮาหลายหม่องหลายบ่อนจมน้ำเฉียบพลันพายุพอดุลหอบฝนแสนหามาลงโทษทันเกิดน้ำออกแกงท่วมนาท่วมบ้านฟังข่าวรายงานสงสารพี่น้องโอ้ยตั้งแต่เกิดจากน้อยจนใหญ่บ่เคยพอฟ้าดินเพิ่นเขียดให้ไผน้อคือโหดติดต่อเลี้ยวบ่พอป้องวัดว่าโรงเรียนถนนกลางบ้านกลายเป็นลำคลองโรงสีข้าวจมแก่ฟูอ่องลองไฟดับน้ำนองไทยบ้านกินน้ำตาส่งข่าวเอิ้นหาน้ำใจคนไทยบ้านเฮาอยู่ใส่แน่นอหมู่เจ้าผู้คนบ้านเฮาจมอยากเห็นหน้ายามยากยามนี้ให้ยังพอมีให้ชวนกันมาบ่มีเบิ่งเอาครับพี่น้องหน้าเขาที่ปลูกไว้เมื่อ2 เดือนที่แล้วตอนนี้อยู่ใต้น้ำแจ้งไปที่เรียบร้อยแล้วครับผมตอนนี้น้ำได้ท่วมไปเกือบทั้งหมดนะครับส่วนที่เหลือก็มีแน่อยู่แต่ว่าส่วนที่ท่วมไปก็เสียหายบ่แม่นน้อยนะครับผมสำหรับชาวนาบ้านเฮาครับและนี่ก็คือหนองสาประจำหมู่บ้านนะครับผมที่ไว้ถ้าเก็บน้ำมันจะใส่นะครับตอนนี้ก็ได้ล้นพิกัดของการเก็บน้ำไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับแล้วก็ส่วนที่มองออกไปไกลๆพุ่นก็คือแม่น้ำซี่นะครับผมคือว่าเชื่อมเป็นจุดเดียวกันแล้วตอนนี้พื้นหน้าของชาวนาก็ถูกท่วมไปเป็นที่เรียบร้อยนะครับผมสุดลูกหูลูกตาครับน้ำตอนนี้เป็นผืนเดียวกันเลยครับกับแม่น้ำซี่ตอนนี้ครับผมแต่ตอนนี้ก็คือสะพานเชื่อมระหว่างอำเภอจังหารจังหวัดร้อยเอ็ดกับอำเภอตำบลเจ้าทาอำเภอกมราไสยจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับนี่ก็คือแม่น้ำซี่ครับผมตอนนี้แม่น้ำซี่ได้ล้นทะลักเข้าไปติดกับผนังเป็นที่เรียบร้อยนะครับแล้วก็ไหลเชี่ยวมากๆนะครับผมจำนวนมวลน้ำมหาศาลครับกำลังไหลทะลักเข้าไปอยู่ในเขตของผนังนะครับแต่ว่าตอนนี้ก็ยังพ่อว่าท่านขามผนังเท่าไหร่นะครับผมนี่ก็คือน้ำซี่ที่ทะลักเข้ามาท่วมไรหน้าของชาวบ้านนะครับตอนนี้นี่คือฝั่งที่อยู่นอกเขตผนังกั้นน้ำนะครับผมนี่คือฝั่งที่อยู่นอกเขตผนังกั้นน้ำที่น้ำซี่นั่นได้ทะลักเข้ามาท่วมไรหน้าของชาวบ้านนะครับผมมองบ่เห็นแม้แต่ยอดเขานะครับมีแต่น้ำเป็นน้ำที่ทะลักออกมาจากแม่น้ำซี่ครับเข้ามาท่วมไรหน้าของชาวนาแต่ว่าในอีกฝั่งหนึ่งก็คือยังมีการมองเห็นต้นเขาอยู่ครับอยู่ในฝั่งที่อยู่ในแนวป้องกันน้ำของผนังแต่ว่ามองออกไปไกลๆนั่นก็คือมีน้ำท่วมหลายอยู่ครับชาวนาก็
ตอนนี้น้ำก็กำลังที่จะหนุนขึ้นมาเรื่อยๆนะครับผมน้ำจากฝั่งทางอำเภอกำมะลาไสก็หนุนขึ้นมาขึ้นกันนะครับผมยังเหลือพื้นที่สีเขียวอยู่นิดน้อยนะฮะแต่ว่าขันพายุเข้ามาอีกครับว่าแน่ครับผมตอนนี้นี่คือสภาพของแม่น้ำซีนะครับตอนนี้อยู่ติดกับแม่น้ำซีเลยครับผมไหลแห้งขนาดตอนนี้น้ำแม่น้ำซีของเขาก็ไหลเข้ามาชิดกับพนังเรียบร้อยนะครับผมบริเวณคลอง7ตำบลเจ้าท่าอำเภอกำมะลาไสจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับข้างหลังเนี่ยคือน้ำที่ท่วมมองไปสุดลูกหูลูกตาครับผมมีแต่น้ำครับฟังนี่น้ำท่วมมหาศาลเลยครับผมท่วมพื้นที่หน้าเขากะประมาณว่าน่าจะต่ำก็500 ไร่นะครับผมในบริเวณนี้ถือว่าเสียหายกันบ่แม่นน้อยครับผมแล้วก็สำหรับการรายงานสถานการณ์น้ำท่วมจังหวัดร้อยเอ็ดก็มีแค่สำเนีนะครับผมแต่มีอย่างคืบหน้าต่อไปเดี๋ยวก็สิมาเราสู้กันฟังใหม่นะครับผมก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบแต่เพียงเท่านี้นะครับผมแล้วคลิปหน้านั่นเฮาสิมีอีหยังไปถ่ายหรืออีหยังไปลงในรายการมีอะไรก็ถ่ายมีอะไรก็ลงก็ขอให้ทุกคนกดติดตามในช่องนี้แล้วก็กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมนำนะครับสวัสดีครับ